สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Property Channel อีกครั้งครับคุณอยู่กับผมปอนะครับเป็นนักลงทุนในสังหาครับแล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆนะครับอยู่ที่คอนโดที่มีชื่อว่า Quintara สุขุมวิท 42 ครับเป็นคอนโดที่อยู่ในซอยสุขุมวิท 42 เนี่ยนะครับเป็นคอนโดที่แบบว่าเพิ่งสร้างใหม่นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเสร็จแล้วก็เพิ่งโอนให้กับลูกค้าได้ไม่นานมากนะครับตอนนี้เราก็เลยเข้ามาทำการแต่งนะครับตกแต่งนะครับเพื่อทำการให้เช่านะครับคือเจ้าของครับตอนนี้เขาซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นคนแรกๆนะครับที่กำลังจะแบบปล่อยเช่าห้องที่นี่นะครับเราก็เลยต้องรีบกันนิดนึงนะครับเพื่อที่ให้แบบว่าทันก่อนสิ้นปีนะครับเราก็จะได้ผู้เช่าแบบว่าช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับห้องคอนโดที่นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้หน้างานเนี่ยเรายังไม่ทำนะครับเพราะว่าหน้างานเนี่ยเขาเป็นห้องที่สำเร็จค่อนข้างจะอยู่แล้วนะครับก็คือเขาจะมี Wallpaper นะครับให้ทั้งห้องเรียบร้อยแล้วแถมให้เลยกับโครงการนะครับพร้อมกันกับพวกตู้บิวอินนะครับเตียงนอนนะครับโซฟานะครับทุกอย่างแทบจะมาพร้อมแล้วแต่ว่าขาดความสวยงามนิดนึงครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำการตกแต่งเพื่อให้ห้องมาดูแบบว่าหรูขึ้นนิดนึงครับเหมาะกันกับแอเรียสุขุมวิทแถวๆนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับการตกแต่งคอนโดที่ Quintara สุขุมวิท 42 นี้ครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชื่นชอบนะครับไอเดียหรือวิธีการตกแต่งของ Property นะครับตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่ในส่วนที่เป็นห้องนอนครับแน่นอนครับเพราะว่าเราก็เห็นเตียงก่อนเลยนะครับห้องนอนครับที่แถมมาจากโครงการนะครับก็จะมีในส่วนของตู้บิวอินนะครับซึ่งเป็นตู้นะครับที่เป็นบานสไลด์แบบว่าท็อปด้วยกระจกนะครับที่เป็นสีชานะครับผมสีเทาชานะครับทำให้แบบว่ามันดูค่อนข้างจะหรูหราเลยทีนะครับสำหรับตัวตู้บิวอินที่แถมมาจากโครงการนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่แถมมาจากโครงการก็คือตัวโครงเตียงนะครับขนาด6 ฟุตนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อให้ฟังก์ชันของห้องนี้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับก็คือในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูมุมนั้นอีกทีนึงนะครับตอนนี้นะผมนั่งอยู่ในส่วนของเตียงนะครับหรือว่าเป็นเตียงนอนนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับที่ผมออกแบบไว้นะครับภาพรวมนะครับก็จะเป็นธีมแบบว่าโมเดิร์นนะครับส่วนโทนของสีหลักนะครับก็จะเป็นโทนสีที่เป็นสีของ Wallpaper นะครับที่ทางโครงการเขาติดมาให้อยู่แล้วก็คือเป็นสีครีมนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็ประดับตกแต่งไปด้วยธีมที่แบบว่าให้มันดูหรูหรามากขึ้นนะครับก็เป็นแนวโมเดิร์นเนาะแล้วก็มีการประดับตกแต่งด้วยรูปนะครับทางด้านหลังของผมนะครับซึ่งเป็นรูปขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้มันดูแบบว่าเต็มเตียงสำหรับเตียง6 ฟุตนิดนึงนะครับแล้วก็การที่เราใช้รูปขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้ห้องมันดูแบบว่าความสูงมากขึ้นมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มบรรยากาศในการนอนด้วยนะครับสีของรูปนะครับที่ผมใช้ก็คือจะผสมของสีทองไปด้วยเนาะแล้วเราก็จะประดับตกแต่งนะครับไปด้วยเอลิเมนต์ของสีทองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโคมไฟข้างเตียงนะครับซึ่งก็ใช้เป็นสีทองนะครับแล้วก็โคมไฟตรงบริเวณโต๊ะทำงานนะครับก็ใช้เป็นสีทองนะครับส่วนขาโต๊ะอะไรเงี้ยก็จะมีความผสมปนเปไปด้วยสีทองนะครับเราก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่ามันหรูหราขึ้นพร้อมกันกับตัวมูดนะครับที่เป็นมูดสีสว่างนะครับของ Wallpaper อยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้ห้องมันค่อนข้างจะน่าอยู่เลยทีนะครับเดี๋ยวเราไปชมมุมทำงานกันนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มประโยชน์ใช้สอยของห้องให้มันดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับก็คือตัวโต๊ะทำงานนะครับอาจจะมองว่าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้ทั้งทำงานด้วยนะครับแล้วก็ใช้แต่งหน้าด้วยนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับผมผู้ชายก็ใช้ได้เนาะการที่เราวางไว้ตรงนี้นะครับมันจะได้ประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเราวางตรงบริเวณใกล้แหล่งที่มาของแสงนะครับเราก็จะสามารถใช้ประโยชน์ของแหล่งที่มาของแสงได้ซึ่งก็เป็นแสงธรรมชาตินะครับอาจจะใช้แต่งหน้าก็ได้นะเพราะว่าแสงธรรมชาติในการแต่งหน้าก็ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับผมว่าแสงธรรมชาติในดีที่สุดนะครับสำหรับการแต่งหน้าเนาะแสงธรรมชาติในการทำงานได้เขียนหนังสือได้พิมพ์งานได้อะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้มุมนี้มันค่อนข้างจะดูแบบว่า
เปิดนิดนึงนะครับก็เราสามารถเทควิวด้านนอกได้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วแต่ว่าวิวมันอาจจะบล็อกนิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันได้ใกล้ชิดกับแสงธรรมชาติเนี่ยมันก็โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นสำหรับในส่วนของมุมที่เป็นโต๊ะทำงานนะโต๊ะทำงานตัวนี้เนี่ยอันนี้คือสั่งซื้อมาจากตัว Chic Republic นะครับให้สีมันดูแบบว่าเป็นไม้นะครับแล้วก็ดูแบบเรียบหรูนิดนึงนะครับแบบว่าเป็นสีแบบคุมโทนนะครับก็อันนี้ก็สวยมากเลยครับมีลิ้นชักนะครับด้านล่างด้วยนะนี้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับห้องนอนเดี๋ยวเราไปชมโซนอื่นกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งห้องนั่งเล่นก็จะประกอบไปด้วยตัวโซฟานะครับแล้วก็เจ้าตัวคอนโซลทีวีนะครับที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับจริงๆสเปซนะครับตรงบริเวณช่วงนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่มากเลยครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเจ้าตัวโต๊ะกลางนะครับให้เป็นโต๊ะที่เป็นโต๊ะแบบว่าลักษณะแบบสอดได้เข้าไปแทนนะครับเพื่อแบบว่าให้สเปซเนี่ยมันดูโฟล์มากขึ้นนะครับสำหรับการตกแต่งด้านหลังโซฟาครับก็ใช้รูปนะครับจำนวน3รูปนะครับเป็นรูปแบบว่าแนวโมเดิร์นนะครับมินิมอลนิดนึงนะครับให้แบบว่ามันฟิตกันกับตัวโซฟาพอดีนะครับการออกแบบรูปนะครับในการวางหลังโซฟาเนี่ยที่ผมชอบใช้นะก็จะมี2แบบก็คืออยู่ตรงบริเวณสัดส่วนที่เป็นกลางรูปกลางโซฟานะครับกับแบบว่าไม่งั้นอีกทีแล้วก็ทำให้มันเต็มรูปไปเลยนะครับก็อันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของรูปที่จะเอามาใช้นะครับแล้วก็ตัวสเปซของโซฟาที่มันเป็นอยู่นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยโซฟาเนี่ยมีขนาด180เซนติเมตรนะครับเราใช้รูปขนาดกว้าง50นะครับ3รูปเนี่ยก็จับมาวางนะครับก็สามารถแบบว่าออกแบบให้มันดูแบบเต็มโซฟาได้เลยนะเพราะว่าแต่ละช่องมันก็จะต้องมีช่องไฟหน่อยเนาะอย่างช่องไฟนี้ก็ประมาณทัก4เซนนะครับก็ออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวทีวีนะครับเราก็จับแบบว่าแขวนไปซะนะครับเพื่อเพิ่มประโยชน์ใช้สอยของไอตัวคอนโซลทีวีให้มันมากที่สุดนะครับแล้วก็มันดูแบบว่าคลีนด้วยนะครับเวลาเราแขวนทีวีไปแล้วนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปดีไซน์ดูได้นะครับสำหรับห้องที่จะทำการปล่อยเช่าหรือว่าทำการอยู่เองก็ตามนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูมุมสุดท้ายนะครับซึ่งก็คือเป็นมุมทานอาหารนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับห้องนี้นะครับซึ่งก็คือเป็นมุมที่เอาไปใช้ทานอาหารนะครับซึ่งก็คือเราตั้งไว้อยู่ตรงบริเวณก่อนทางเข้านะครับหรือบริเวณที่เข้ามาจากประตูหลักนะครับก็จะเจอตัวมุมทานอาหารก่อนเลยแล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือของผมก็จะเป็นตัวชุดที่เอาไว้ใช้ทำอาหารซึ่งมีแบบว่าฮูดมีอะไรนะสามารถดูควันได้ด้วยนะไอตัวโต๊ะทานอาหารเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะที่เขาแถมมาจากโครงการเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นโต๊ะท็อปหินสีดำนะครับผมเพื่อแบบว่าให้มันดูแบบว่าตัดกันกับเจ้าตัว Wallpaper นะครับซึ่งมันเป็นสีแบบโทนสว่างครับก็การที่เขาใช้สีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยครับสีดำนะครับโอเคนะครับแล้วก็การที่มันเป็นหินอ่อนเนี่ยก็จะดูมีความหรูหราด้วยนะครับซึ่งก็เหมาะสมกับคอนโดที่นี่นะครับซึ่งก็ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับประมาณเริ่มต้นประมาณ4 ล้านต้นๆอะไรเงี้ยถึงประมาณ5 ล้านนะสำหรับห้อง1 bedroomนะครับผมก็แล้วแต่ชั้นแล้วแต่อะไรด้วยเนาะแล้วก็เรามีการติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือในส่วนของตัวรูปนะครับที่ให้แบบว่าความสูงนะครับค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับก็ดูนะครับจะเต็มเฟรมนะครับในที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับแล้วก็เราติดตั้งเจ้าตัวโคมไฟเอาไปใช้ทานอาหารด้วยนะครับก็ทำให้มันดูแบบว่าห้องมันดูมีสเปซมากขึ้นนะครับให้แสงมันส่องถึงมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็คือหลักการการออกแบบอยู่แล้วเนาะนะครับก็จัดวางไปด้วยพวกพร็อพที่เอาไปใช้ทานอาหารนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชื่นชอบนะครับไอเดียนะครับแล้วก็สไตล์การตกแต่งนะครับที่คอนโดควินทาร่าที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับแล้วก็ผมรบกวนนะครับขอคนละ1 ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Property นะครับเพื่อเพื่อนๆครับจะได้ไม่พลาดคลิปหรือว่าไอเดียในการตกแต่งห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อการลงทุนนะครับหรือว่าเพื่ออยู่เองก็ตามนะครับที่ผมจะเอามาฝากให้กับเพื่อนๆในช่องทุกคนเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะช้อปปิ้งตามแบบ Property นะครับก็อย่าลืมนะครับลองไปดูที่ใต้ description ได้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับพวกสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่ผมใช้แบบเดียวกันกับในห้องนี้นะครับหรือว่าถ้าสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์หรือว่าสอบถามไปได้ที่ Facebook Property นะครับผมยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันด้วยอินเสิร์ตดีๆนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอดีนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเพื่อจะได้เอาไปใช้เป็นแนวทางในการตกแต่งของเพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ